แม่ลูกตื่นมาแล้วร้องใหญ่เลยอะแม่สงสัยหิวนมนมโอ้ยยังไงอะแม่เปิดการ์ตูนโอเคการ์ตูนนะลูกการ์ตูนนะแม่ลูกไม่ได้ติดการ์ตูนลูกติดแม่โอเคไหมงั้นเอางี้เอาลูกคุยกับแม่หน่อยนะคุยกับแม่จ๊ะเอ๋แม่อยู่นี่ไงลูกเห็นแม่ไหมคะจำกันไม่ได้จ๊ะเอ๋มัมกินจังเลยปังเป่ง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 โอ้ไม่ร้องนะลูก怎样？你做到？哎，没带女朋友来一下。一定，你东西这样好吃。不好意思啊，我带小孩子先。OK。妈咪，鸡腿。好了，进去。这样的。爸，妈，爸。OK， 如果5块钱那边还差多少？哇，你有没有老爸？爸爸，背好像有问题。背有问题？总是向你索取，却不曾说谢谢你。直到长大以后才懂得你不容易。每次离开，总是装作轻松的样子，微笑着说回去吧。转身泪湿眼底，多想和从前一样牵你温暖手掌，可是你不在我身旁，托清风捎去安康。
นูอยากได้พ่อที่ดีกว่านี้พ่อที่ไม่เป็นใบ้พ่อที่เหมือนคนอื่นพ่อที่ได้ยินในสิ่งที่หนูอยากบอกพ่อที่พูดได้แล้วก็เข้าใจหนูได้อย่าให้ลูกเป็นอะไรนะหมอ บางทีอาจจะไม่มีพ่อที่ดีที่สุดแต่มีพ่อที่รักคุณมากที่สุดดูแลคนที่ดูแลคุณ